ท่ามกลางผืนทรายแห่งอียิปต์โบราณและเงาของมหาพีระมิดซ่อนไว้ซึ่งปริศนาที่ท้าทายการเวลาตั้งแต่ดินแดนแห่งทองคำที่สาบสูญไปจนถึงสุสานของฟาโรห์องค์สุดท้ายที่จมหายไปใต้กลิ่วคลื่นความลับแห่งอารยธรรมไอคุปยังคงต้องรอคอยการเปิดเผยซึ่งอาจเปลี่ยนแปลงความเข้าใจของเราที่มีต่อประวัติศาสตร์โลกไปตลอดกาลในคลิปนี้อับดุลไททูบจะพาทุกคนไปสำรวจ7ปริศนาสำคัญแห่งอียิปต์โบราณที่ยังคงไร้คำตอบพร้อมติดตามความคืบหน้าล่าสุดในแวดวงโบราณคดีที่น่าจับตามองหลายคนอาจเข้าใจว่าอาหารเสริมควรจะเห็นผลเร็วเหมือนกาแฟที่เมื่อดื่มแล้วทำให้ตื่นตัวแต่ความจริงร่างกายต้องใช้เวลา 1-6 เดือนในการสะสมสาร DHA และ EPA เพื่อการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนต่อสมองและอารมณ์การเลือกผลิตภัณฑ์คุณภาพสูงจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งผมจึงเลือก Clarity Omega 3 Norway Ultra Astaxanthin และนี่เป็นคำตอบสำหรับผู้ที่มองหาน้ำมันปลาเกรดพรีเมียมคลิกลิงก์ใต้คลิปเพื่อสั่งซื้อหรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยครับ1. ที่ตั้งของดินแดนปุนดินแดนปุนคือหนึ่งในสถานที่อันเป็นปริศนาที่สุดในบันทึกของอียิปต์โบราณถูกกล่าวขานว่าเป็นแหล่งทองคำกำยานและสินค้าหรูหรานานาชนิดเช่นอัญมณีงาช้างและสัตว์หายากซึ่งถูกส่งผ่านมายังอียิปต์ผ่านเส้นทางการค้าที่รุ่งเรืองยาวนานกว่า 4,500 ปีแต่ทว่าตำแหน่งที่แน่ชัดของดินแดนแห่งนี้กลับไม่เคยถูกระบุไว้ทำให้การตามหาปุนกลายเป็นภารกิจสำคัญของนักอียิปต์วิทยาหลักฐานชี้ว่าการเดินทางสู่ปุนเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่สมัยราชวงศ์ที่ 5 และดำเนินต่อเนื่องยาวนานกว่า 1,300 ปีซึ่งนักวิชาการบางส่วนเชื่อว่านี่คือหนึ่งในตัวอย่างแรกๆของการค้าระหว่างประเทศที่ไม่ต้องอาศัยการใช้กำลังภาพสลักภายในวิหารของฟาโรห์ฮัตเชปซุตที่เดียเอลบารีได้แสดงภาพราชินีแห่งปุนซึ่งมีลักษณะทางกายภาพคล้ายคลึงกับผู้คนในแถบแอฟริกาใต้ทะเลทรายซาฮาราทำให้นักวิจัยสันนิษฐานว่าปุนอาจตั้งอยู่บริเวณประเทศโซมาเลียในปัจจุบันนอกจากนี้บันทึกโบราณยังระบุว่าการเดินทางต้องผ่านทะเลแดงซึ่งสอดคล้องกับที่ตั้งของเมืองท่าโบราณโอโพเนในโซมาเลียความก้าวหน้าที่สำคัญเกิดขึ้นในปี 2020 เมื่อมีการวิเคราะห์ DNA จากมัมมี่ลิงบาบูนที่ถูกนำมาจากปุนผลการวิเคราะห์บ่งชี้ว่าลิงสายพันธุ์พาพิโอฮามาดริอัสเหล่านี้มีถิ่นกำเนิดในแถบเอริเทรียเอธิโอเปียตะวันออกและซูดานตะวันออกซึ่งเป็นที่ตั้งของเมืองท่าโบราณอย่างอาดูลิสแม้จะยังไม่มีการค้นพบซากเมืองปุนอย่างเป็นทางการแต่การใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่กำลังช่วยให้นักโบราณคดีเข้าใกล้คำตอบมากขึ้นและอาจพิสูจน์ได้ในไม่ช้าว่าปุนไม่ใช่เป็นเพียงดินแดนในตำนานแต่เป็นคู่ค้าที่มีอยู่จริงในประวัติศาสตร์ 2. ชะตากรรมของราชินีเนเฟอร์ติติราชินีเนเฟอร์ติติผู้ซึ่งมีพระนามที่มีความหมายว่าหญิงงามผู้มาเยือนทรงเป็นราชินีผู้ทรงอิทธิพลในสมัยรัชวงศ์ที่ 18 พระมเหสีของฟาโรห์อาเคนาเตนและอาจเป็นพระมารดาบุญธรรมของตุตันคามุนพระนางมีบทบาทสำคัญในการปฏิรูปศาสนาครั้งใหญ่ไปสู่การนับถือเทพเพียงองค์เดียวคือเทพแห่งดวงอาทิตย์รูปปั้นครึ่งพระองค์ที่ค้นพบในปี 1912 ได้ทำให้เนเฟอร์ติติกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความงามอมตะแต่เรื่องราวในช่วงสุดท้ายของพระชนชีพกลับเต็มไปด้วยปริศนาเมื่อพระนางได้หายไปจากบันทึกประวัติศาสตร์อย่างฉับพลันโดยที่ไม่มีการค้นพบสุสานหรือพระศพที่แน่ชัดการหายไปของพระนางก่อให้เกิดทฤษฎีมากมายตั้งแต่การสิ้นพระชนม์ด้วยโรคระบาดไปจนถึงการถูกล้มล้างอำนาจทางการเมืองแต่ทฤษฎีที่น่าสนใจที่สุดคือพระนางอาจไม่ได้สิ้นพระชนม์แต่ได้เปลี่ยนสถานะขึ้นเป็นฟาโรห์โดยใช้พระนามใหม่ว่าเนเฟอรูอาเตนเพื่อรักษาอำนาจราชวงศ์ในช่วงที่เกิดวิกฤตการณ์ทางศาสนาก่อนที่อำนาจจะถูกส่งต่อไปยังฟาโรห์เชเมนคาเรและตุตันคามุนในเวลาต่อมาแม้จะมีการค้นหานานนับศตวรรษแต่สุสานของพระนางยังคงเป็นปริศนาทฤษฎีล่าสุดชี้ว่าสุสานอาจซ่อนอยู่ในห้องลับหลังสุสานของตุตันคามุนหลังการสแกนด้วยเรดาร์พบช่องว่างที่น่าสงสัยแต่จนถึงปัจจุบันการสำรวจก็ยังไม่ให้คำตอบที่ชัดเจน 3. การสิ้นพระชนม์ของกษัตริย์ตุตันคามุนฟาโรห์ตุตันคามุนหรือที่รู้จักกันในนามคิงทุตทรงขึ้นครองราชย์ด้วยพระชนมายุเพียง 9 พรรษาและสิ้นพระชนม์อย่างเป็นปริศนาในอีก10 ปีต่อมา
การพบสุสานของพระองค์ในปี 1922 โดยโฮเวิร์ด คาร์เตอร์ได้สร้างความตื่นตะลึงให้กับโลกด้วยสมบัติล้ำค่าแต่พระศพมัมมี่ของพระองค์กลับบอกเล่าเรื่องราวที่แตกต่างออกไปผลการสแกน CT และการวิเคราะห์ DNA จากพระศพมัมมี่ได้เผยข้อมูลที่น่าสนใจพบร่องรอยขาหักโรคกระดูกเปราะและพระบาทที่ผิดรูปนอกจากนี้ยังพบสารพันธุกรรมของเชื้อมาลาเรียประกอบกับภาวะกระดูกอ่อนแอซึ่งอาจเป็นผลมาจากการแต่งงานในหมู่เครือญาติหลักฐานจากไม้เท้ากว่า130ชิ้นที่พบในสุสานยังบ่งชี้ว่าพระองค์อาจมีปัญหาในการเดินตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์นักวิชาการส่วนใหญ่จึงสันนิษฐานว่าการติดเชื้อมาลาเรียอย่างรุนแรงประกอบกับสภาพร่างกายที่เปราะบางจากโรคทางพันธุกรรมอาจเป็นสาเหตุสำคัญที่นำไปสู่การสิ้นพระชนม์ของฟาโรห์หนุ่มพระองค์นี้แม้ว่านี่จะยังไม่ใช่ข้อสรุปสุดท้ายแต่ยังคงเป็นประเด็นถกเถียงในหมู่นักวิชาการต่อไป 4. ต้นกำเนิดและจุดประสงค์ของมหาสฟิงค์มหาสฟิงค์อนุสรณ์สถานขนาดมหึมาที่มีลำตัวเป็นสิงโตและศีรษะเป็นมนุษย์ยืนหยัดอย่างสง่างามเสมือนผู้พิทักษ์มหาพีระมิดแห่งกีซ่ามานานนับพันปีนักวิจัยประเมินว่าต้องใช้แรงงานถึง100คนเป็นเวลา3ปีในการแกะสลักมหาสฟิงค์ขึ้นจากหินปูนก้อนเดียวนักวิชาการบางกลุ่มเชื่อว่ามหาสฟิงค์อาจมีบทบาทสำคัญทางดาราศาสตร์เพื่อใช้ในพิธีกรรมฟื้นคืนพระชนชีพให้กับฟาโรห์แต่ทฤษฎีที่ท้าทายความเชื่อเดิมมาจากโรเบิร์ต สกอตต์นักธรณีวิทยาผู้เสนอว่ามหาสฟิงค์อาจถูกสร้างขึ้นโดยอารยธรรมที่เก่าแก่กว่าอียิปต์โบราณเขาชี้ให้เห็นร่องรอยการกัดเซาะแนวตั้งบนตัวสฟิงค์ซึ่งเป็นลักษณะที่เกิดจากน้ำฝนปริมาณมหาศาลซึ่งบ่งชี้ว่ามันอาจถูกสร้างขึ้นในช่วงที่ทะเลทรายซาฮารายังเป็นทุ่งหญ้าสวรรค์หน้าที่ชุ่มชื้นเมื่อราว 12,000 ถึง 5,000 ปีก่อนคริสตกาลยิ่งไปกว่านั้นการสำรวจด้วยเรดาร์ล่าสุดยังเผยให้เห็นโพรงขนาดใหญ่ที่อยู่ลึกลงไปใต้ฐานของสฟิงค์ซึ่งอาจเป็นห้องใต้ดินหรือโครงสร้างที่ยังไม่เคยถูกค้นพบมาก่อนแต่การขุดค้นยังไม่สามารถดำเนินต่อไปได้เนื่องจากข้อจำกัดทางกฎหมายที่ต้องการอนุรักษ์โบราณสถานอันเปราะบางแห่งนี้ไว้ 5. เขาวงกตที่สูญหายเฮโรโดตัสนักประวัติศาสตร์ชาวกรีกในศตวรรษที่ 5 ก่อนคริสตกาลได้บันทึกถึงสิ่งก่อสร้างมหัศจรรย์ที่เขาเรียกว่าเกินกว่าคำบรรยายนั่นคือเขาวงกตขนาดยักษ์ซึ่งมีห้องมากถึง 3,000 ห้องโดยครึ่งหนึ่งอยู่เหนือพื้นดินและอีกครึ่งอยู่ใต้ดินล้อมรอบด้วยลานกว้าง12แห่งและผนังประดับด้วยอักษรภาพเฮโรกลิฟนักเขียนยุคโบราณอีกหลายคนต่างยืนยันถึงการมีอยู่ของโครงสร้างอันซับซ้อนนี้จนกระทั่งในปี 2008 ทีมนักวิจัยนานาชาติได้ใช้เทคโนโลยีเรดาร์ทะลุพื้นดินสำรวจบริเวณใกล้กับพีระมิดของฟาโรห์อาเมเนมเฮดที่ 3 ณ เมืองฮาวาราและได้พบกับโครงสร้างใต้ดินขนาดมหึมาที่มีลักษณะใกล้เคียงกับคำบรรยายของเฮโรโดตัสอย่างน่าทึ่งนักวิชาการสันนิษฐานว่าสถานที่แห่งนี้อาจเคยเป็นศูนย์กลางการปกครองของอียิปต์หรืออาจเป็นวิหารฝังพระศพของฟาโรห์อาเมเนมเฮดที่ 3 ที่ถูกออกแบบมาเพื่อป้องกันการบุกรุกอย่างไรก็ตามความพยายามในการขุดค้นต้องหยุดชะงักลงเนื่องจากระดับน้ำใต้ดินที่สูงขึ้นและข้อจำกัดทางกฎหมายทำให้เขาวงกตแห่งฮาวารายังคงหลับไหลอยู่ใต้ผืนทรายรอวันที่จะถูกเปิดเผยความจริง 6. สุสานของคลีโอพัตราที่ 7 ฟาโรห์หญิงองค์สุดท้ายแห่งวรรชวงศ์ทอเลมีคือหนึ่งในบุคคลที่น่าจดจำที่สุดในประวัติศาสตร์พระนางสิ้นพระชนม์ในปี 30 ก่อนคริสตกาลหลังพ่ายแพ้ต่อกองทัพโรมันในยุทธนาวีที่อักติอุงตามบันทึกของนักประวัติศาสตร์อย่างพลูทาร์กพระนางถูกฝังเคียงข้างมาร์คแอนโทนีในสุสานอันงดงามสมพระเกียรติแต่สุสานแห่งนั้นกลับสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอยนักโบราณคดีส่วนใหญ่เชื่อว่าสุสานของพระนางน่าจะจมอยู่ใต้ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนพร้อมกับพื้นที่ส่วนใหญ่ของเมืองอเล็กซานเดรียโบราณจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวและคลื่นยักษ์เมื่อกว่า 1,000 ปีก่อนทว่าแคทเธอรีน มาร์ติเนสนักโบราณคดีชาวโดมินิกันได้เสนอทฤษฎีที่แตกต่างออกไปเธอเชื่อว่าสุสานที่แท้จริงนั้นซ่อนอยู่ณทาโปไซริสแมกนาซึ่งเป็นวิหารที่อุทิศแด่เทพีไอซิสตลอดระยะเวลาเกือบ 20 ปีของการขุดค้นทีมของเธอได้พบหลักฐานสำคัญหลายชิ้นรวมไปถึงเหรียญที่มีพระนามของคลีโอพัตราและอุโมงค์ลับยาวกว่า 1,300 เมตรแต่จนถึงปัจจุบันก็ยังไม่มีการยืนยันที่แน่ชัดว่านี่คือสุสานของคลีโอพัตราจริงหรือไม่ทำให้การค้นหาสุสานของฟาโรห์องค์สุดท้ายแห่งอียิปต์
ยังคงดำเนินต่อไป 7. การหายสาบสูญของกองทัพแคมไบซิสที่ 2การหายสาบสูญของกองทัพแห่งกษัตริย์แคมไบซิสที่ 2 แห่งเปอร์เซียคือหนึ่งในปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกยุคโบราณซึ่งบันทึกระบุว่ากองทัพทหารกว่า 50,000 นายได้อันตรธานหายไปอย่างไร้ร่องรอยในทะเลทรายลิเบียเมื่อปี 524 ก่อนคริสตกาลเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อแคมไบซิสที่ 2 ตัดสินพระทัยส่งกองทัพเดินทางข้ามทะเลทรายเพื่อไปทำลายวิหาร Oracle of Amun ที่ชิวาโอเอซิสซึ่งเป็นศูนย์กลางความเชื่อที่สำคัญในขณะนั้นเรื่องเล่าที่เป็นที่รู้จักมากที่สุดมาจากเฮโรโดตัสนักประวัติศาสตร์ชาวกรีกผู้บันทึกว่ากองทัพทั้งหมดยกเว้นคนส่งข่าวถูกพายุทรายขนาดยักษ์พัดถล่มและฝังกลบจนสิ้นซากอย่างไรก็ตามนักวิชาการยุคใหม่ตั้งข้อสงสัยว่าเรื่องเล่านี้อาจถูกแต่งเติมเพื่อสร้างอรรถรสทฤษฎีในปัจจุบันเสนอว่ากองทัพอาจไม่ได้สูญหายจากภัยธรรมชาติแต่ถูกซุ่มโจมตีโดยกองกำลังของฟาโรห์กบฏชาวอียิปต์นามว่าเพทูบัสติสที่ 3ซึ่งต้องการต่อต้านอำนาจของเปอร์เซียแม้จะมีการค้นหามาแล้วหลายครั้งแต่ก็ยังไม่เคยมีการพบหลักฐานที่ชัดเจนไม่ว่าจะเป็นซากศพอาวุธหรือยุทโธปกรณ์ใดๆเรื่องราวของกองทัพที่สาบสูญจึงยังคงอยู่กึ่งกลางระหว่างประวัติศาสตร์และตำนานทิ้งไว้เพียงคำถามที่รอคอยคำตอบมานานกว่า 2,000 ปี